ธีการนำผ้าไหม2 หลามานุ่งเป็นเดรสบ่าเดียวนะคะสามารถไปงานเลี้ยงหรืองานแต่งงานได้ก็คือเอาผ้ามาแล้วก็จับชายข้างหนึ่งมาผูกปมเข้ากับอีกข้างหนึ่งในลักษณะนี้แล้วก็เอาเข็มกลัดคล้องไว้เหมือนเดิมเหมือนที่เราจะนุ่งผ้าเกาะอกแล้วก็เอาผ้าเนี่ยอ้อมมานะคะข้างนี้ให้แล้วก็ม้วนปมเข้าไปข้างในหน่อยแล้วอ้อมผ้ามาในลักษณะนี้เหมือนกับว่าให้มันเป็นบ่าเดียวเสร็จแล้วจับชายผ้าตรงนี้ดึงขึ้นมาให้ลักษณะเป็นแขนเสื้อเอาชายตรงนี้นะคะดูดีๆเอาชายตรงนี้มาผูกกับตรงนี้แต่ดูอย่าให้มันตึงเกินไปนะคะอันนี้แล้วแต่รูปร่างผูกให้เป็นเงื่อนตายจะได้เป็นลักษณะนี้เหมือนกับเป็นแขนเสื้อขึ้นมาตรงนี้นะคะแล้วตรงนี้เราม้วนเก็บเข้าไปเสร็จปั๊บแล้วเอาเข็มกลัดติดเพื่อความสวยงามสมมุติว่าติดอยู่แล้วนะคะติดให้เข้าหาด้วยกันแต่อาจจะเอาเข็มกลัดติดบังปมตรงนี้เข้าไปหน่อยเสร็จแล้วใช้เข็มขัดอีกเส้นหนึ่งคาดดึงแล้วก็จัดผ้าให้ดูเรียบร้อยสวยงามดูลักษณะนะคะข้างหลังข้างๆจะเป็นเหมือนแขนเสื้อบ่าก็จะเป็นบ่าเดียวในลักษณะอย่างนี้เรียบร้อยค่ะ